ก่อนนอนกราบหมอน3-5-7 ครั้งสวดสั้นๆชีวิตเจริญรุ่งเรืองเจ้านายเมตตาทำมาค้าขึ้นประสบแต่สิ่งดีงามค่ะท่านผู้ฟังคะเคล็ดลับครูบาอาจารย์บอกไว้ก่อนนอนให้กราบหมอนแล้วสวดสั้นๆด้วยบทสวดมนต์นี้ชีวิตดีเจริญรุ่งเรืองการเดินทางปลอดภัยส่วนจะกราบกี่ครั้งแต่ละครั้งสวดบทไหนมาติดตามรับฟังได้เลยค่ะก่อนอื่นขอน้อมกราบองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าคุณบิดรมารดาครูบาอาจารย์ธรรมะสวัสดีค่ะท่านผู้ฟังกัลยาณมิตรทุกท่านบัวบูชาชาแนลขอขอบพระคุณทุกท่านที่กดติดตามกดไลค์กดคอมเมนต์และกดเข้ามาฟังคลิปนี้ค่ะท่านผู้ฟังคะการกราบหมอนเป็นสิ่งที่ปู่ย่าตายายแนะนำสั่งสอนให้เราทำมาตลอดทำให้เป็นนิสัยทำให้เป็นกิจวัตรเป็นการกระทำง่ายๆที่ทำให้เราหลับสบายโดยเฉพาะในยามที่เราต้องไปนอนต่างถิ่นการกราบหมอนแล้วเอ่ยขอเจ้าที่เจ้าทางให้ได้อาศัยอย่างสงบสุขการเดินทางราบรื่นค่ะการกราบหมอนนั้นพัฒนาต่อมาจากการสวดมนต์ก่อนนอนซึ่งถือว่าเป็นสิ่งหนึ่งที่ควรทำเหมือนกันจะสวดมนต์สั้นหรือยาวก็ขอให้สวดมนต์เพื่อดึงจิตใจให้ระลึกถึงสิ่งดีงามระลึกถึงพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์พ่อแม่ครูบาอาจารย์เพื่อโน้มน้าวจิตใจให้รู้ผิดชอบชั่วดีหลังจากชีวิตของเราผ่านเรื่องราวผ่านกิเลสตัณหามาตลอดทั้งวันหมอนคนโบราณจัดว่าเป็นของสูงเพราะใช้หนุนหัวจนมีคำขู่เด็กๆที่เอาหมอนหนุนหัวไปรองนั่งว่าก้นจะเป็นฝีซึ่งเป็นกุศโลบายอย่างหนึ่งเพื่อป้องกันเด็กเอาหมอนไปเล่นจนสกปรกและเมื่อเอามาหนุนหัวก็จะทำให้เชื้อโรคเข้าสู่ตัวได้ง่ายเพราะหัวของคนเรามีช่องทางรับเชื้อโรคได้ง่ายหลายทางเช่นตาปากจมูกหูการกราบหมอนนั้นมีหลายแบบอาจจะกราบแบบ3 ครั้ง5 ครั้ง7 ครั้งแล้วแต่ความศรัทธาของตัวเราค่ะแต่ขอเน้นว่าการกราบควรมีสติให้มากที่สุดหากใครศรัทธาอยากกราบ3 ครั้งครั้งที่1ให้เอ่ยคำว่าอรหังสัมมาสัมพุทโธภควาพุทธังภควันตังอภิวาเทมิระลึกถึงคุณของพระพุทธเจ้าแล้วกราบครั้งที่2เอ่ยคำว่าสวากขาโตภควตาธัมโมธัมมังนมัสสามิคิดถึงคำสอนอันดีงามของพระพุทธเจ้าแล้วกราบครั้งที่3เอ่ยคำว่าสุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสังฆังนามามิคิดถึงคุณงามความดีของพระสงฆ์แล้วกราบทั้งหมดนี้จะเปลี่ยนเป็นบทถวายพรพระหรือบทอิติปิโสแทนก็ได้หรือหากใครอยากขอขมาระลึกถึงคุณของบิดรมารดาและครูบาอาจารย์ให้กราบแบบครบคือกราบ5 ครั้งโดยครั้งที่4เอ่ยว่าไมหังมาตาปิตุนังวะป่าเทวันทามิสาทรังให้ระลึกถึงคุณของบิดามารดาแล้วกราบและครั้งที่5เอ่ยว่าอาจาริเยปมาเทนะทวารัตตะเยนะกะตังสัพพังอปราทังขมะตุโนพันเตคือการขอขมาการระลึกถึงคุณครูบาอาจารย์แล้วกราบหากใครที่ท่องได้เวลากราบจะดีมากหรือหากเยอะไปท่องไม่ได้ก็ขอให้กราบแบบไม่ต้องเอ่ยเป็นคำบาลีแต่เอ่ยเป็นคำไทยคือข้าพเจ้าขอสักการะบูชาและระลึกถึงคุณของพระพุทธเจ้าคุณพระธรรมคุณพระสงฆ์คุณบิดามารดาคุณครูบาอาจารย์แล้วกราบก่อนกราบจะอธิษฐานให้คุณพระคุณเจ้า
เหล่าเทพพยดาทั้งหลายคุ้มครองปกปักรักษาก็แล้วแต่ความศรัทธามีเรื่องเล่าว่าสมเด็จพุทธาจารย์โตแห่งวัดระฆังจะมีบทสวดก่อนนอนเพิ่มคือพุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิซึ่งจากเรื่องเล่าบอกว่าการสวดแบบนี้ทำให้ไม่มีสิ่งร้ายใดๆมาทำอันตรายใดๆสมเด็จท่านได้เลยการกราบไหว้เป็นการแสดงความสุภาพอ่อนน้อมถ่อมตนย่อมเป็นที่เมตตาแก่ผู้ที่พบเห็นรวมทั้งเหล่าเทพเทวดาทั้งหลายนอกเหนือจากคาถาบูชาต่างๆแล้วสมเด็จโตวัดระฆังยังได้สอนให้ไหว้ขอขมา7 ครั้งก่อนนอนด้วยซึ่งมีวัตถุประสงค์และอานิสงส์ดังต่อไปนี้ค่ะไหว้ครั้งแรกเพื่อบูชาและขอขมาพระพุทธเจ้าเป็นการน้อมระลึกถึงคุณงามความดีที่องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงช่วยชี้ทางสว่างให้สัตว์โลกพร้อมทั้งเป็นการน้อมรับในสิ่งที่พระพุทธองค์ทรงฝากไว้ให้เราปฏิบัติได้แก่ทานศีลภาวนาไหว้ครั้งที่2เพื่อบูชาและขอขมาพระธรรมน้อมระลึกถึงพระธรรมคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าซึ่งเป็นสัจธรรมที่ช่วยรื้อถอนกิเลสและนำพาสัตว์โลกอย่างเราๆสู่ความสุขอย่างแท้จริงพร้อมน้อมรับพระธรรมที่พอจะนึกออกมาพิจารณาอย่างเนืองๆไหว้ครั้งที่3เพื่อบูชาขอขมาพระสงฆ์สาวกผู้มีพระคุณผู้สานต่อจากพระพุทธเจ้าในการช่วยนำพาสัตว์โลกสู่ทางสว่างพร้อมน้อมรับในการช่วยส่งเสริมสถาบันสงฆ์เพื่อช่วยการสานต่อพระพุทธศาสนาเช่นบำรุงสงฆ์น้อมรับคำสอนทำบุญตักบาตรและช่วยเผยแผ่พระธรรมคำสอนเป็นต้นไหว้ครั้งที่4เพื่อกราบไหว้บูชาขอขมาพ่อแม่ไม่ว่าท่านทั้งสองจะล่วงลับหรือยังมีชีวิตอยู่การกราบไหว้ท่านก่อนนอนเป็นประจำจะช่วยเสริมสร้างสิริมงคลให้กับชีวิตและส่งเสริมให้ผู้กราบไหว้ได้บุตรที่ดีในอนาคตอีกทั้งการงานและชีวิตส่วนตัวของผู้กราบไหว้จะเจริญรุ่งเรืองด้วยอานุภาพแห่งความกตัญญูกตเวทิตาขอให้น้อมรำลึกถึงพระคุณของพ่อแม่ในขณะที่กราบพร้อมขอขมาท่านด้วยใจจริงน้อมสำนึกว่าจะไม่ทำความผิดต่อพ่อแม่อีกทั้งในภพนี้และภพหน้าไหว้ครั้งที่5เพื่อกราบไหว้บูชาขอขมาพระสยามเทวาธิราชและพระมหากษัตริย์ซึ่งล้วนเป็นผู้มีบุญญาบารมีในการปกปักรักษาบำบัดทุกข์บำรุงสุขให้บ้านเมืองพึงกราบไหว้ก่อนนอนเพื่อขอขมาและขอบารมีของท่านมาปกปักรักษาเสริมสิริมงคลให้ชีวิตขณะกราบพึงน้อมระลึกสำนึกในหน้าที่ที่ท่านเหล่านั้นต้องทำเพื่อประเทศชาติสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะมาอนุโมทนาและคอยส่งเสริมกิจการงานท่านให้เจริญรุ่งเรืองไหว้ครั้งที่6เพื่อกราบไหว้บูชาขอขมาครูบาอาจารย์ทั้งทางโลกและทางธรรมทั้งหลายไม่ว่าท่านเหล่านั้นจะมาในรูปแบบไหนเช่นเป็นเพื่อนเป็นครูเป็นคนรู้จักเป็นเจ้านายพึงน้อมระลึกสำนึกในบุญคุณของท่านเหล่านั้นและขอขมาต่อสิ่งที่ได้ทำผิดพลาดไปไหว้ครั้งที่7เพื่อกราบไหว้ขอขมาเจ้ากรรมนายเวรทั้งที่ยังมีชีวิตอยู่และเป็นดวงวิญญาณจากหลายภพหลายชาติหรือแม้แต่สัตว์ที่เราได้กินเข้าไปให้น้อมระลึกในความทุกข์ที่กำลังประสบอยู่ยิ่งทุกข์มากแสดงว่ากรรมก็มากเพราะเคยทำผิดไว้มากตามกฎแห่งกรรมให้ขอขมาเจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายที่เราอาจเคยได้ล่วงเกินไว้ไม่ว่าจะในภพนี้หรือภพที่ผ่านๆมาเพื่อขออโหสิกรรม
พึงน้อมสำนึกว่าจะไม่ก่อกรรมร้ายใดๆอีกตราบเท่าที่จะพยายามทำได้เพื่อไม่ให้เป็นภาระในการข้างหน้าอีกอานิสงส์ของการไหว้บูชาขอขมา7 ครั้งก่อนนอนได้แก่ทำให้เป็นที่รักของสัตว์โลกทั้งหลายหน้าที่การงานเจริญรุ่งเรืองทำมาค้าขึ้นเจ้านายเมตตาสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองแคล้วคลาดจากอันตรายต่างๆจิตแจ่มใสมีสติมีความเมตตาและความอ่อนโยนสติปัญญาดีไม่อับจนหนทางเจ้ากรรมนายเวรไม่อาฆาตพยาบาทเงินทองไหลมาเทมาจิตเกิดสมาธิได้เร็วไม่มีมารมาทำให้ฟุ้งซ่านปัญหาชีวิตคลี่คลายจากหนักเป็นเบาครอบครัวเจริญรุ่งเรืองรักใคร่ปองดองท่านผู้ฟังคะโดยสรุปแล้วการกราบหมอนไม่ว่าจะเป็นกราบ3 ครั้ง5 ครั้ง7 ครั้งก็ล้วนแล้วแต่ดีทั้งนั้นแต่ต้องกราบด้วยสติใครที่อยากให้ครอบคลุมก็กราบทั้ง7 ครั้งซึ่งเราใช้เวลาไม่นานสามารถทำต่อเนื่องหลังจากสวดมนต์ได้เลยหรือใครที่สวดมนต์ห้องพระที่ไม่ใช่ห้องนอนก็ทำก่อนนอนค่ะการแสดงความสำรวมอ่อนน้อมถ่อมตนพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ย่อมรักษาบิดรมารดาครูบาอาจารย์ย่อมคุ้มครองเทพเทวาเจ้ากรรมนายเวรย่อมเมตตาค่ะอย่าลืมเอาไปใช้ฝึกให้เป็นกิจวัตรประจำวันกันนะคะขอขอบพระคุณครูบาอาจารย์แหล่งที่มาของข้อมูลและผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องทุกท่านบัวบูชาขอนำเรื่องราวมาเผยแพร่ส่งต่อการให้ทำเป็นทานให้กับกัลยาณมิตรทุกท่านหวังเป็นอย่างยิ่งว่าท่านคงจะได้รับประโยชน์จากเรื่องนี้หากผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ณที่นี้ขออนุโมทนาบุญท่านผู้ฟังกัลยาณมิตรทุกท่านที่มีส่วนร่วมในการรับฟังขออำนาจคุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์จงบันดาลให้บุญกุศลที่ท่านได้เคยทำมาบังเกิดส่งผลประสบพบเจอแต่ความดีมีแต่ความสุขคุณพระรักษาเทวดาคุ้มครองขอให้มีความเจริญในธรรมทุกคนทุกท่านนิพพานังปัจจโยโหตุสาธุ